สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องสังกัดทัดครับวันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเส้นมะม่าครับผักแจมก็จะมีผักสลัดแล้วก็ผักกะหล่ำครับแล้วก็ถั่วงอกครับแล้วก็มีพริกกีครับวันนี้กินกับข้าวเหนียวครับแล้วก็จะมีแคบหมูครับนี่ต้องปรุงก่อนครับไงเขามาเบิ่งคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับนี่เตี๋ยวน้ำตกครับแซ่บสุดยอดครับยอดครับหมูครับกับข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวกวนเลยครับน้ำตัวข้นๆครับบรรยากาศดูง่ายครับขังซาน้ำถ้าเขามาเบิ่งคลิปนี้เราก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเลยนะครับว่าประกาศครับ
ต้องกินเขาวกับน้ำด้วยครับพี่น้อง ว่าผมเป็นคนแค้นไว้ต้องเอาน้ำรองมาปิ้งกันไว้กับเผ็ดพี่น้องอย่างนี้กินไม่ได้หลายเอาพริกเนาะจับใส่เลยครับกินเขาต้องมีน้ำต่างเที่ยงครับ
รรยากาศธรรมชาติครับจังนกจังกาห้องของบ้านครับเอาละครับพี่น้องบ้านนะอิ่มเลยครับมื้อนะ โอ้อิ่มคักอยู่ครับบ้านนะกะบ่มีหยังหลายครับกะถ้อยคำว่าจะได้ที่ผิดพลาดไปกะกราบขอโทษขออภัยพี่น้องครับกินบ่สุภาพคือมันจังไดกะขอโทษขออภัยครับกะเข้ามาเบิ่งคลิปนี้เราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นำเลยนะครับมื้อนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ